สวัสดีบัณฑิตทุกท่านก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนสุดท้ายของมหาวิทยาลัยเพราะว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่มีวันได้พูดกับพวกคุณอีกเราคือใบปริญญาเป็นใบปริญญาที่พวกคุณกำลังจะได้รับได้ถ่ายรูปคู่ด้วยแล้วก็จะถูกแขวนอยู่บนฝาผนังสักที่หนึ่งในบ้านของคุณเพื่อการันตีว่าคุณคือบัณฑิตที่ผ่านมาแทบทุกคนก็จะใช้เราเป็นใบเบิกทางเข้าสู่โลกของการทำงานยอมเลิกงานดึกเพื่อแลกกับโบนัสเดือนหนึ่งยอมไม่กลับบ้านไปกินข้าวกับแม่เพื่อมาประชุมอยู่ที่ออฟฟิศบางคนก็นั่งอิจฉาชีวิตเพื่อนใน Facebook ก็เลยต้องทนทำงานที่ตัวเองไม่ได้รักเพราะว่าไม่กล้าทิ้งเงินเดือนเยอะๆไปในขณะที่บางคนเอาแต่นั่งคิดว่าต้องย้ายไปที่ไหนดีนะถึงจะได้เงินเยอะๆกว่านี้พวกเขาพากันทำเพื่อความสำเร็จมันเป็นความสำเร็จที่พวกเขาเองก็ยังไม่เข้าใจความสำเร็จที่ไม่เคยได้แชร์กับใครเป็นความสำเร็จแค่เพียงคนเดียวคุณมีปริญญาเพื่อชีวิตแค่นี้หรือเปล่าหรือว่าปริญญาควรจะมีค่ามากกว่านี้ถ้าคุณเอาปริญญาไปทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นถ้าคุณจะจบไปเป็นหมอขอให้คุณได้เห็นค่าของชีวิตมนุษย์มากกว่าเงินที่จะได้รับหรือถ้าคุณจะไปเป็นวิศวกรขอให้คุณสร้างป่าได้เท่ากับการสร้างตึกแล้วถ้าคุณคิดจะไปเป็นนักการเมืองก็ขอให้คุณนึกถึงประชาชนที่เขาไม่มีจะกินเขาไว้และไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือจะทำงานอะไรก็ตามขอเพียงคุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้อื่นแม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไอสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่มันจะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นและหมุนต่อไปได้ในทุกๆวันและต่อจากนี้ไปใบปริญญาของพวกคุณจะเปลี่ยนเป็นภาพอะไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่ที่พวกคุณเป็นผู้สร้างขึ้นมา